นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับโฟกัสอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Wedding Plan The Series นะครับผม EP ที่2นะฮะก็เรื่องราว EP ที่แล้วนะโอ้โหคุณใส่ลมของเราอะนะครับผมก็คือแบบคือรู้เลยว่ามาเนี่ยมันเป็นวาระซ่อนเร้นนะครับผมการแต่งงานนี้มันไม่ใช่มีเพื่องานแต่งงานจริงๆนะผมมาเพื่อจีบใครบางคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะน่ารักขนาดไหนอีพีแล้วนี่น่ารักมากนะครับผมเราดูอีพี2สิว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางมีไมวายที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผมกับ Wedding Plan The Series ครับผมแผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าวไปเลยลุงจะทำอะไรครับน้องเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีน่าเอ็นดูใช่ไหมหลักถึงแบบขอบแก้มไอเหนือไอเหนือไอเหนือโอ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ๊เป็นอะไรของแกสะกิดก็ไม่หันเรียกก็ไม่ตอบเอ้าก็เจ๊ไม่ใช่ครูฝึกแล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ค่ายทหารด้วยไม่มีกฎข้อไหนบอกนี่ว่าถ้าเรียกไม่หันน่ะจะโดนหักเงินเดือนเดี๋ยวนี้แกกล้ายอมฉันเหรอเห็นผมกราบเจ๊อยู่เหรอนี่นะตกลงจะเป็นอะไรไม่มีอะไรโอ้โหกล้าพูดว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรหน้าบ้านเองดิวันก่อนมึงยังสั่งดอกไม้ผิดสีอยู่เลยแล้วมาอีกวันนึงมึงก็เอารูปแบบงานพิธียกน้ำชาไปคุยกับผู้ที่เขาจะจัดงานรดน้ำสังแล้วเนี่ยมาล่าสุดมึงก็ขยันส่งรายละเอียดงานให้ลูกค้าผิดคนจนเขาต้องโทรมาด่ากูหาว่ากูเนี่ยจะไปจัดงานแซยิกให้เขาจริงเหรอวะพลาดแบบนี้ไม่สมกับเป็นแกเลยนะได้เวลามาพอดีเลยแบบว่าโคตรตรงเป๊ะงั้นผมไปก่อนนะครับเอ้ย โอ้
ไอเหนือ ใจเย็นๆสิวะ แค่ขอให้ไปลองชุดเจ้าบ่าวในฐานะ wedding planner เอง ยังไงคุณยี่หวาก็ต้องไปด้วยเฮ้ยจะใจสั่น เป็น เพื่อ เจ้าสาวเหรอ ท่องไว้ไอ้เหนือ นิ่งสงบสยบทุกเจ้าบ่าว นิ่งสงบสยบทุกเจ้าบ่าว สวัสดีครับ สวัสดีครับนิ่งสงบ คุณหาอะไรเนี่ย เจ้าสาวครับ คุณยี่หวาแล้วครับ หาตรงนั้นคงจะเจอหรอกมั้ง หวาไม่ได้มากับผมครับ ผมมารับคุณคนเดียว แล้วคุณยี่หวาจะตามเราไปที่ร้านใช่ไหมครับ มานั่งข้างหน้าสิครับ หรือคุณอยากนั่งหลัง แล้วให้ผมรับบทคนขับไหม เปล่าครับเปล่า ใครจะกล้าทำแบบนั้นล่ะครับ ติดกับดักเขาแล้วแหละ ที่จริงคุณลงไม่จำเป็นต้องวกมารับผมก็ได้นะครับ เราไปเจอกันที่ร้านเลยก็ได้ คือผมเกรงใจอะครับ คุณวกรถมาตั้งไกล ถ้าเกรงใจก็ตอบแทนผมสิครับ ตอบแทนอะไรเหรอครับ คุณทานข้าวเช้ามาหรือยังครับ ลองทองมานิดหน่อยครับ งั้นก็ดีเลย ไปกันดีกว่า เดี๋ยวสาย ขอชุดซอสเซจแมกมัฟฟิน2 ชุดครับ ผมเอาวิตเอกแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำอัดลมแล้วก็อัพไซด์น้ำด้วยนะครับผม เอาอะไรอีกไหมครับ ไม่เอาครับพอดีว่าผมเป็นคนกินน้อย กินน้อย ครับ ผมเชื่อว่าคุณกินน้อย แล้วค่าอาหารผมเท่าไหร่เหรอครับ ไม่เป็นไรครับ ได้ไงครับ ผมจะให้ลูกค้ามาเลี้ยงผมได้ไง ผมเป็นคนบังคับคุณออกมากินข้าวเช้ากับผมเอง แล้วอีกอย่าง ผมบอกแล้วว่าอยากให้คุณตอบแทนผม ถือว่ารวบไปเลยก็ได้ ตอบแทนอะไร รูปอะไรครับ ถ้ากูรู้อนาคตนะ จะขอจ่ายค่าอาหารคูณ 10 แม่งเลย คุณเหนือครับ มือนิ่งๆหน่อยครับ ผมงับไม่ถึง เย็นไว้เหนือ เย็นไว้ นิ่งสงบสยบ นี่ก็แกล้งเขา นิ่ง อะ ได้ก็เฮียแล้วขอโทษครับคุณลมนอนไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรกางเกงผมหนา แต่ว่ามันเลอะหมดเลยอะครับ ต้องรีบใช้ออกนะครับคุณลมไม่งั้นมันจะเป็นคราบแล้วก็จะซักไม่ออกนะครับ คุณเหนือครับ ผมไม่เป็นไรครับ แต่ผมจะเป็นแน่ๆถ้าคุณยังไม่หยุด ขอโทษครับคุณลมเจ็บตรงไหนไหมครับ อีน้องก็ ไม่เป็นไรครับ ซุ่ม ผม ซ่า ต่างหากที่ต้องขอโทษ แต่ เธอเนี่ยนะ เธอแหละ ถ้าคุณรู้สึกผิดจริง ๆ คุณช่วยป้อนผมดีๆหน่อยสิครับ ผมไม่ถูกกับของร้อน ไม่ดีมั้งครับ แต่แค่ครั้งนี้นะครับ ช่วยหน่อยเอาช่วยก็ช่วยเช็ดแรงๆหน่อยสิครับ โอ๊ยขอโทษครับ พอดีมัวแต่มองทางอ่ะ กะไม่ถูกเลย ไม่เป็นไรครับ หยิบทั้งชิ้นออกไปเลยไม่ต้องเอาใส่กระดาษแล้ว ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว โดนเจ้าบ่าวอ่อยขนาดเนี้ย ถ้ากูสงบได้กูก็ไปบวชเป็นพระแล้ว ตั้งสติไว้เหนือ เดี๋ยวครับคุณเหนือ ปากเลอะปากเลอะปากเลอะ คุณลมมันจะทำอะไรครับ คุณลมคุณไม่ควรทำแบบนี้นะครับ นี่คุณกำลังจะ ทิชชู่ก็ไม่มีเหรอในรถนะฮะนี่เห็นต้องทำมันหิวมาเช็ด โอ้
ผมแค่จะบอกว่าปากคุณเลอะซ้อนน่ะ นี่ไง ทิชชู่ก็มีไม่เอาไป แล้วเมื่ เช็ อ ด กี้คุณบอกว่าผมไม่ควรอะไรนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ผมไม่ถูกกับของเย็นนะครับ ใช่ครับแล้วมือคุณเนี่ยเย็นมากเลยครับเหมือนกับว่า คุณลมเนี่ยเอามือไปอังกับแอร์มา ผมก็เลยสะดุ้งนิดหน่อยอะครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปติดต่อกับทางร้านให้ก่อนนะครับ ยังไงคุณลมก็รีบตามลงไปนะครับ ได้ครับ ไม่ใช่ต่อเหรอ คุณลมทำเป็นร้ายป่าเรายังเลอะอยู่เลยอ่ะ สโลแกนเหนือวันนี้ ไม่มีใครบอกว่าใจสั่นกับเจ้าบ่าวเป็นเรื่องที่ผิด แค่ใจสั่นเหนือไม่เป็นไร หยุดสั่นสิวะ น้องหยุดคุยกับตัวเองก่อนอย่างแรกเลยก่อนจะหยุดสั่นเนี่ยหยุดคุยกับตัวเองก่อนลูก เจ้าสาวมาไม่ได้แล้ว หมายความว่าไงครับ เธ ที่ อก็ เจ้า เป็น สา เจ้าว มา สาว ไม่ได้แล้ว นะ อะ จ๊ะแทนเจ้าสาวไป ผม เลย ก็กำลังบอกคุณอยู่นี่ไง ว่าวันเนี้ยหวาจะไม่มาลองชุดกับเรา ผมจะลองคนเดียว เดี๋ยวเขามาลองเอง แล้วทำไมคุณไม่บอกผมก่อนล่ะครับ แล้วผมบอกคุณเหรอครับว่าหวาจะมา เอ้าก็คุณบอกเองว่าคุณยี่หวาจะ แล้วคุณยี่หวาจะตามเราไปที่ร้านใช่ไหมครับ มานั่งข้างหน้าสิครับ คุณไม่ได้บอกว่าคุณยี่หวาจะมาด้วยวันนี้ ผมพูดของผมเอง ผมไม่ได้พูดสักคำว่าวันเนี้ยหวาจะล่วงหน้ามาก่อน ผมขอโทษนะ คุณขอโทษผมทำไมครับ ผมขอโทษจริงๆ ไม่โกรธผมนะครับ เธอมันโดนปล่อยหนักขนาดเนี้ย อย่ามาบ้าไหนเหนือ ตายอ่ะอีเห โอ้ นือ น่า เนี่ย รักลงได้ไง ผมเองก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันครับ ที่จริงผมไม่มีสิทธิ์โกรธคุณด้วยซ้ำผมแค่กลัวว่าคุณจะอะไรก็ได้อีก ชุดแต่งงานไม่ควรอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมก็รู้ว่าเจ้าสาวส่วนใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนใจเรื่องชุดแต่งงาน เพราะว่าแฟชั่นเจ้าสาวเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดครับ แต่คุณยิ่งอาจจะมาลองชุดแน่ๆใช่ไหมครับ ใกล้ไปแล้วลูกใกล้ไป ภาย แล้ว ใน ลูก อาทิตย์นี้ เดี๋ยวเขามาลองกับเพื่อนสนิท คุณไม่ต้องกังวลนะครับ หวาเขามีแบบชุดในใจอยู่แล้ว ส่วนเรื่องชุดมั่น เดี๋ยวครอบครัวผมจัดการเอง ข้อยังชั่ว งั้นเรามาเริ่มลองกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเธอก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าสาวดูเจ้าบ่าวไปว่าเจ้าบ่าวเหมาะไม่เหมาะ นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เธอมันร้ายอ่ะ ที่วันนี้มาเป็นเพื่อนผม ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ผมแย่แน่เลย อ่อยมากอ่อย ส่วนเรื่อง สุด ชุด ผมไว้ใจคุณ ตายอีเหนือมึงตายตาย ผมว่าเราอย่าพูดกันเยอะเลยครับ รีบลองชุดกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปเรียกพนักงานให้นะครับ ผมว่าก็ดูดีทุกชุดเลยนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนหล่อ ใส่อะไรก็ขึ้น ไม่เข้ากับรูปร่างของคุณด้วยครับ แต่ว่าถ้าถามความเห็นของผม ผมว่าชุดนี้ครับ ผมชอบชุดนี้เพราะว่ามันเสริมไหล่คุณ แล้วก็ทรงของชุดเนี่ยมันเข้ากับรูปร่างของคุณอ๋ออีกอย่างข้อดีของร้านนี้เนี่ยมีผ้ากับสีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็แค่แมทช์ชุดของคุณให้เข้ากับชุดของคุณยี่หวานี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ไหนดูสิ ถ้าคุณว่าดีผมก็ว่าดี คุณลม ผมบอกแล้วไงว่าผมเชื่อมือคุณ แล้วผมก็เชื่อสายตาคุณด้วย แล้วผมก็ดีใจนะ ดีใจอะไรเหรอครับ
คุณมองว่าผมหล่อหน้าตาแบบนั้นจะให้กูบอกว่าขี้เหร่ลงได้ไงวะ ไหล่ก็กว้าง หน้าก็คม จ้างกูเป็นแสนอ่ะกูยังพูดไม่ลงเลยว่าขี้เหร่อ่ะ มึงหมายถึงใครอ่ะ เนี่ยลูกพูดคนเดียวบ่อย น้องขออีกแก้วหนึงครับ ไม่ต้องเฉยชัยกูถามมึงหมายถึงใคร พูดเหมือนอยากให้เพื่อนรู้อะพระเอกซีรีส์แม่งทำผมปาดข้างนี่นะเว้ยหล่อชิบหาย อ๋อ กูก็นึกว่าคุณลง ก็มึงบอกหล่อไหล่กว้างทำผมปาดข้าง สเปคมึงทั้งนั้น ก็เขาอ่อยกูนี่หว่า อืม ไอ้ไพ่เจ็บนะเว้ย กูเนี่ยเกิดก่อนมึง กูเป็นพี่มึงนะ เอ้า ก็ใครบอกกูว่าไม่อยากแก่ ห้ามเรียกพี่ พอกูเรียกไอ้หน่อย จะมากลับคำไง ไอ้ไพ่ จริงๆก็เปล่า ไม่มีอะไร คือกูอะแค่จะบอกมึงว่า คนเราอะนะ การที่จะไปชอบคนที่เขาหล่อ แล้วเขามีเจ้าของแล้วอะมันไม่ผิดเลยเว้ย แต่มันผิดตรงที่มึงอะไปมีใจให้กับเขาไง แต่ก็ช่างเถอะ กูพูดอะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อนกูมันเก่ง โอ้ยกูรู้น่ะก็ถ้านอกจากเรื่องงานอ่ะ กูก็คงไม่ได้ไปหาเขาส่วนตัวหรอก ชอบทำตัวน่ารักเลี่ยล่าแบบเนี้ย ใครๆเขาก็ถึงได้มาตกหลุมเสน่ห์มึงอยู่นี่ไง พี่ลมเห็นหน้าเลขาพี่ไหม ตอนที่หวาบอกว่าจะไปค้างที่คอนโดพี่นะทำตาโตกันใหญ่เชียว รู้เลยนะว่าคิดอะไรอยู่อะ นี่ถ้าเขารู้ความจริงว่าเนี่ยไม่ใช่ห้องพี่เนี่ย ไม่รู้จะทำได้ยังไงนะ ใช่ สวัสดีค่ะพี่ลม พี่มาตามคำเชิญครับยายตัวแสบเนี่ยบอกว่าเรียนเชิญมาทานมื้อเย็นด้วย ใช่ค่ะพี่ลม นี่ขนาดอยู่คอนโดเดียวกันแท้ๆนะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ ก็พี่ไม่อยากมาขัดเวลาความสุขของเราสองคนนี่นะ แล้วพี่อะต้องขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยนะ ขอโทษทำไมคะ พี่ลมเองก็ทำเพื่อพวกเรานี่ และเพื่อครอบครัวที่ไม่เหมือนใครของพี่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า ไปกินข้าวกัน แล้ววันนี้ทำอะไรเหรอ ก็ทุกอย่างอะที่เป็นของโปรดของพี่ลม เอ้า แล้วของพี่อ่ะนี่โอ้ พี่ลมกำลังรอสายใครอยู่หรือเปล่าแบบคนที่ชื่อเพราะอย่างน้ำเหนืออะไรแบบเนี้ย ใช่ wedding planner ที่เคยเล่าให้ลินฟังหรือเปล่านะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้สูงนะ แต่น่ารักตาใสวิบวับเลย แล้วเวลาที่พูดก็ดูจริงใจไปสักทุกอย่างเลย โดยเฉพาะตอนที่พี่บอกว่าแล้วแต่พี่ลมค่ะทำหน้าน่าสงสารสุดๆอ่ะ เราก็อย่าไปแกล้งคุณเหนือแบบนั้นสิ พี่ลมมาแกล้งมากกว่าหวายอีก ตีหน้าเป็นยักษ์ในห้องประชุม แน่ อยากให้เขาสนใจเหรอคะ เรานี่นะ แต่พี่ลมก็ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมคะ ว่ารอสายคนน้ำเหนือ คนนี้อยู่อะ โหอะไรอ่ะ นี่พี่ไม่น่ามาโดนลุมเลยเนี่ย ขอมือหน่อยค่ะ แม่หมอยี่หวาจะดูดวงชะตาให้ เล่นอะไรเป็นเด็กๆนะเราอ่ะ พี่ลมชอบคุณน้ำเหนือใช่ไหมเฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว แม่หมอฟันธงเลยค่ะ ว่าชอบมาก แม่หมอเนี่ย น่าจะดูทีวีเยอะไปนะ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อว่าไปหยิบไวน์ดีกว่า
เนี้ยลีนคงไม่ต้องหึงหวากับพี่ลมแล้วใช่ไหมคะ เขาคงไม่มาชอบว่าที่เจ้าบ่าวแบบพี่หรอก เดี๋ยวพี่ขอไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ ไม่ต้องเป็นแม่หมอ ก็ดูออกนะแบบเนี้ย ขอบคุณครับ ตาใสมาก ไอ้เหนือนะไอ้เหนือไหนมึงบอกว่าจะไม่อยู่กับเขาตามลำพังแล้วไงวะ ในที่สุดนี่เราก็ได้ห้องจัดงานเลี้ยงสักทีนะครับ ดีนะครับเนี่ยที่เลิกของคุณลมกับคุณยี่หวาเนี่ยเป็นเลิกสะดวก แล้วก็เลยได้ห้องจัดงานเลี้ยงแบบว่าตรงตามความต้องการพอดีเลย แล้วถ้าเป็นที่นี่เนี่ยผมมีแปลนห้องจัดงานเลี้ยงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะส่งแบบ 3D ให้คุณดูนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ไม่รีบได้ไงล่ะคุณอ๋อแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะส่งแบบการ์ดงานแต่งให้คุณดูนะครับ เราเหลือเวลาไม่มากแล้ว เราควรที่จะรีบแจกการ์ดงานแต่งได้แล้วนะครับ คุณดูดีใจมากเลยนะครับเนี่ย ดีใจสิครับ ดีใจมากเลยล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปฉลองกันดีไหมครับ ดีครับ เธอติดกับดักให้มาก คุณเหนือเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ ก็แค่คิดว่าเสียรู้ แค่เสียรู้ บรรยากาศที่นี่ดีนะครับเหมาะกับการจัดงานแต่งเล็กๆแบบว่าดูเป็นกันเองดี พอคนมาคุย คุ กับ ณ ตัว เนี่ เอย งบ่อยมันก็ คิด จะ เรื่องงาน โป๊ะ ได้ บ่อย ตลอดเวลาเลยนะครับ ที่เนี่ยร้านโปรดผมเองครับ พูดถึงเรื่องอาหารงานแต่ง เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังได้ไหมครับ วันนี้เนี่ย ผมเหนื่อยกับเรื่องงานแต่งมาเยอะละ ไปดูโรงแรมแค่2-3 ที่ทำมาเป็นเหนื่อย ผมเหนื่อยแล้วกัน แต่ผมอยากรู้เรื่องของคุณมากกว่า คุยคนเดียวดังเกินไปลูก ผมเหรอครับ ชื่อของคุณนะครับ น้ำเหนือ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็แค่เกิดในช่วงน้ำเหนือหลากอะครับ แม่ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าก็ชื่อน้ำเหนือไปซะเลย มันไม่ซ้ำใครดีอะครับ ผมชื่อสายลม น้องสาวชื่อสายฝน นี่คุณลุงมีพี่น้องด้วยเหรอครับ แล้วคุณล่ะ ผมเป็นลูกคนเดียวอะครับ แต่ว่าผมมีลูกพี่ลูกน้องเยอะนะครับ อย่างคนนึงเนี่ยอายุเท่าผมเลย แต่ตอนนี้เนี่ยแต่งงานแล้วก็มีหลานให้ผมแล้วตั้งคนหนึ่งไง งานแต่งเขาเนี่ยก็ฝีมือผมนี่แหละ มันเป็นงานแต่งที่ผมภูมิใจมากเลยอะคุณลม งั้นก็แปลว่าคุณอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวเหรอครับ คนเดียวที่ไหนกันล่ะครับ ยังมีเพื่อนๆพี่ๆที่เรียนจบมาด้วยกันตั้งเยอะไหนจะคนที่วิวาสแควร์อีก เหงาไหมครับ อุ๊ยคำถามนี้มันยิงตรงกลางใจ เหงาอะไรล่ะครับ งานยุ่งจนไม่มีเวลาให้เหงาแล้ว คุณดูรักงานนี้นะครับ ใช่ครับ ผมรักงานแต่ง รูปแบบงานนี้มีหลายประเภทนะครับ คุณลมคงเข้าใจแบบว่าเอ่อ ครับ จัดเอาหน้า จัดเอาหน้าสื่อ ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่ท่ามกลางอีเวนต์หลาย ๆ งานเนี่ย งานแต่งมันมีความสุขอยู่ในนั้นนะครับ มันเป็นภาพความทรงจำของคนสองคน ถึงแม้ว่าแขกในงานจะจำว่าอาหารอร่อยไหมหรือว่าของชำร่วยคืออะไร แต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย จะจดจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ผมชอบจัดงานให้คนมีความสุขนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันครับ ชอบคุณ อันเนี้ยเขาไม่เรียกว่าพูดกับตัวเองเขาพูดในใจ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ เรามาคุยเรื่องคุณลมบ้างดีกว่าครับ ถ้าเป็นน้ำเหนือคือแบบชอบคุณก็พูดออกมาแล้วแหละ ดูรักกันมากเลยนะครับ ครับ ผมรักหวามาก อุ๊ยกระแทกกลับ เหรอครับ
เรารีบกินกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน เวลาที่ผมมีเรื่องให้คิดเนี่ย ผมมักจะมาที่นี่แหละ มาฟังเสียงเรือ ฟังเสียงน้ำมองแสงไฟตามทางเดิน นั่งรับลมแบบเนี้ย แค่นี้ก็เหมือนเรื่องกลุ้มใจจะปลิวหายไปหมดแล้ว ในเมื่อคุณบอกว่าอยากรู้จักผม ผมก็เหมือนกัน คุณลม คุณรู้ไหมว่ากำลังทำให้ผมเข้าใจผิดนะ ไม่เข้าใจถูกลูก เขาตั้งใจลูก สงสารลูก สวัสดีครับคุณยี่หวา นั่นคุณน้ำเหนือเป็น wedding planner ของน้องยี่หวาใช่ไหมคะ ครับ ผมน้ำเหนือครับ เราไม่ทราบว่าคุณคือ แม่เป็นคุณแม่น้องยี่หวานะคะ พอดีว่าแม่อยากทราบความคืบหน้าของงานแต่งว่าเป็นยังไงบ้างอะค่ะ ทางน้องยี่หวาเองก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยลงก็เหมือนกัน ตกลงว่าได้โรงแรมแล้วใช่ไหมคะ สักครู่นะครับ ครับได้แล้วครับ คุณลมกับคุณยี่หวาเนี่ยตกลงจะจัดงานแต่งเป็นธีมโต๊ะจีนผสมกับค็อกเทลครับ ทางเราจะจัดโต๊ะส่วนหนึ่งไว้สำหรับผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับแขกจำพวกค็อกเทลครับ ทางคุณทราบจำนวนแขกแล้วใช่ไหมคะ จำนวนแขกเหรอครับอ๋อครับ คุณลมแจ้งมาที่600 คนครับ ตายแล้ว ครับ ยังไม่ตายครับ โอ๊ยตายแล้วตาลงบอกว่า600ได้ยังไง แม่คุยกับแม่ของลงแล้ว เขาจะอยู่ที่ประมาณ1,000 คนนะคะ โอ๊ยตายแล้ว งานมันจะ600 คนได้ยังไงคะ งานแต่งของลูกชายลูกสาวคนโตของบ้านทั้งที แม่เองอยากเชิญเพื่อนเก่าๆมาด้วย ไหนจะครอบครัวของทางนั้นอีก ทางฝั่งแม่เองก็500 คนแล้วนะคะคุณน้ำเหนือ แบบนี้จะทำยังไง แม่ไม่ยอมลดจำนวนแขกของแม่หรอกนะ คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาวิธีแก้ไขให้เลยครับ ทางโรงแรมเนี่ยมีโซนของสวนอยู่นะครับ ถ้าเราเปิดสวนออกไปก็สามารถรับจำนวนแขกแบบค็อกเทลได้มากขึ้นครับ แต่แม่ไม่ชอบสวนค่ะ งานนี้ผู้ใหญ่เยอะแยะ เปลี่ยนเป็นโต๊ะจีนให้หมดเลยค่ะ พี่แม่เอามือถือหวาไปโทรหาใคร น้องยี่หวาบอกว่าจะจัดงานแค่600 คนเหรอคะ แม่ไม่ยอมนะ หวากับพี่ลมคุยกันแล้วนะคะ หวาไม่อยากจัดงานที่เดินไปทางไหนก็ไม่รู้จักใครสักคน คุณเหนือคะนี่หวาเองนะคะ ขอโทษด้วยค่ะที่วุ่นวาย หวาขอคุยกับแม่ก่อน คุณหวาครับคุณโอ้ยอะไรวะเนี่ย ออกไปข้างนอกแป๊บนะ เย็นได้ก็บ้าแล้ว คุณลมทำไมคุณไม่รับสายผม ผมโทรหาคุณตั้ง3 วันนะ3 วัน นี่คุณมีโทรศัพท์ไว้ทับกระดาษหรือไงอ่ะ เราเปลี่ยนที่คุยกันดีไหมครับ ดีเลยครับ คนอื่นเข้าใจผิดหมดเลยเราเนี่ยนะ นี่คุณรู้เรื่องที่แม่คุณยี่หวาโทรมาบอกเรื่องจำนวนแขกในงานแล้วใช่ไหมครับ ในตอนแรกคุณบอกว่าอยู่ที่600 คนทำไมตอนนี้มันพุ่งมาเป็น1,000 คนได้อะและที่สำคัญ ผมโทรหาคุณตั้ง3 วัน คุณไม่รับสายผมเลยอ่ะ นี่คุณสำนึกไหมว่าคุณกำลังจะแต่งงานนะคุณลม นี่มันการแต่งงานนะครับ ไม่ใช่การเล่นขายของหรือว่าปาหี่อ่ะ ถ้างานนี้มันล่มไม่เป็นท่า มันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของผมที่มันจะเสียหาย แต่บริษัทผมก็จะเสียหายไปด้วย คุณรู้อยู่แล้ว ตอนที่ไปกับผม ว่าห้องจัดงานเลี้ยงอ่ะมันรับได้มากสุด800 คน ถึงเปิดโซนสวนเพิ่มไปอ่ะ
มันก็ได้ไม่ถึงพันผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเห็นงานแต่งนี้มันเป็นยังไงอะแต่คุณกำลังจะแต่งงานนะครับคุณลมถึงคุณไม่ชอบเรื่องยุ่งยากมากแค่ไหนอะคุณก็ต้องทำการแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนแต่มันหมายความว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับครอบครัวของอีกฝ่ายด้วยแต่นี่จำนวนแขกในงานคุณก็สรุปของคุณเอง โอ้ย แล้วพอมีปัญหามันก็คือผมที่ต้องคอยรับผิดชอบนี่คุณจะไงคุณก็รีบว่ามาไม่ใช่มายืนเงียบอยู่แบบนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่หมอดูนะที่จะได้รู้ว่าคุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะหรือว่าต้องให้ผมง้างปากคุณที่ปากผมคุณถึงจะยอมพูดเนี่ยฮะ ง้างเลยลูกง้างปะ เราชอบเขาแต่เลยเผลอพูดแบบนี้ คุณพูดเองนะ ตายแล้วลูก รักดีๆนับต่อจากนี้ขอใช้หัวใจเดียวกันอยู่มาหรือไม่จะตอบเธอเลยว่าพร้อม say yes I do โกรธแน่เลยอ่ะ เธอลินมีเรื่องอยากรู้อะ เรื่องอะไรเหรอ ทำไมพอจับมือพี่ลมอะแล้วถึงมั่นใจว่าพี่ลมชอบคุณน้ำเหนือล่ะ กับพี่ลมอ่ะมีความลับที่ไม่ยอมบอกใครนะสิปกตินะพี่ลมจะเป็นคนตัวอุ่นมืออุ่น แต่ก็จะมีแค่เวลาเดียวที่มือเย็นเจี๊ยบเวลาประหม่าตอนอยู่ใกล้คนที่ชอบไงเมื่อกี้อ่ะแค่พูดถึงก็มือเย็นแล้วรู้เลยนะว่าพี่ลมมาชอบคุณน้ำเหนือมากแค่ไหนก็เหมือนที่พี่ชอบดีไง เจ๊ว่ามันผิดไหมวะถ้าเราแอบชอบคนมีเจ้าของอะ คนเราอาจจะห้ามหัวใจไม่ได้ แต่ห้ามสมองไม่ให้ลงมือทำผิดได้ อย่าเข้าไปเป็นมือที่3มือที่4ของใครเลยเหนือ พอได้แล้วไอ้ลมมึงกำลังจะแต่งงานนะเว้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันควรถามไหมอะครับคุณลมถูกบังคับให้แต่งงานหรือเปล่าครับ EP นี้นะเดี๋ยวขอสรุปเรื่องก่อนละกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเพราะเดี๋ยวมันต้องตัดออกไปประมาณ15 นาทีนะครับผมเรื่องราวใน EP นี้ก็คือว่าก็เกี่ยวกับการที่ยังเป็นเรื่องของการจัดหาสถานที่แต่งงานนะครับผมเรื่องงานแต่งงานอยู่เรื่องชุดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นการที่สายลมครับผมคุณลมเนี่ยก็คือออกไปหาสถานที่แต่งงานแล้วก็ชุดแต่งงานนะครับผมกับตัวของน้ำเหนือทีเนี้ยตัวของน้ำเหนือเองเนี่ยก็คือทุกอย่างคิดว่าเป็นหน้าที่ของงานแหละแต่ก็ถูกแบบว่าแผนที่เป็นแผนที่คุณลมวางไว้เนี่ยพยายามจะอยู่ใกล้กับน้ำเหนือตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการไปเลือกโรงแรมไม่ว่าจะเป็นการเลือกชุดนะครับผมอ้างว่าไปกับยี่หว่าจริงๆก็ไม่มียี่หว่าไปด้วยนะจริงๆไม่ได้โกหกนะไม่มียี่หว่าแต่แรกอยู่แล้วต้องการจะชวนของตัวน้ำเหนือเองเนี่ยไปด้วยกันอยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยตัวน้ำเหนือเองเนี่ยก็เหมือนก็ติดกับดักนะครับผมแล้วก็ต้องไปด้วยกันแล้วตัวเองก็เริ่มเผลอชอบเขาเรื่อยๆรู้สึกดีเขาเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆคุณสายลมเองเนี่ยคุณลมเขาก็อ่อยไม่หยุดนะครับผมอ่อยสุดๆนะฮะอ่อยแบบรู้เลยว่าเฟลิร์ตอยู่นะครับหรือจีบอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือตัวของแบบเป็นเราอ่ะนึกถึงใจเราอ่ะให้เราเป็นตัวของน้ำเหนือเราก็คงทนไม่ไหวเหมือนกันมันคงแบบว่ามันเล่นกับใจเราอ่ะเนาะมันคงแบบว่ารู้สึกแบบมันเข้าใจเลยว่าใจมันจะเต้นหลุดออกมาเพราะว่าแบบว่ายิ่งคนที่เราชอบหรือเป็นสเปคของเราแล้วมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วมาแบบเฟลิร์ตเราหรือจีบเราอ่ะเป็นเราก็ใจสั่นแหละก็ไม่แปลกใจที่มันจะเกิดแบบนั้นขึ้นนะฮะที่ตัวของน้ำเหนือเองจะรู้สึกว่าไปเผลอชอบคุณสายลมเข้ามาแต่เรื่องราวเนี่ยมันก็มีการสลับฝั่งมาฝั่งนี้บ้างว่าจริงๆเรื่องฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างเราจะเห็นว่ายี่หว่าเนี่ยก็เปิดตัวเลยครับว่าตัวเขาจะมีรินอยู่นะฮะ2 คนนี้เขาก็เหมือนกับเป็นแฟนกันอยู่แล้วคบกันอยู่แล้วนะฮะซึ่งตัวสายลมเนี่ยก็รู้ดีว่าตัวของยี่หว่าเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่งานแต่งงานครั้งนี้มันน่าจะเป็นการถูกบังคับให้แต่งงานกันแหละครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีความรักกันตั้งแต่ต้นทุกคนเหมือนทำไปตามเกมที่พ่อแม่วางไว้เราจะเห็นว่าคุณแม่เองเนี่ยเหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าตัวของยี่หว่า
ากับตัวของลมเนี่ยไปทำอะไรกันมาบ้างตัวคุณแม่เองเนี่ยก็พยายามจะแบบว่าจะมาสืบเสาะเอาจากตัวของ wedding planner นะครับผมก็พอมาสืบถึงรู้ว่าจำนวนแขกมันน้อยเกินไปอยากจะเพิ่มจำนวนแขกมากกว่านี้จาก600เป็น1,000ก็กลายเป็นว่ามันก็สร้างปัญหาให้ตัวของน้ำเหนือว่าน้ำเหนือก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่มันไม่เป็นเหมือนที่คุยกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวน้ำเหนือเองเขาพยายามจะไปคาดคั้นเอาจากตัวของสายลมว่าตกลงยังไงกันแน่คุณได้คุยกับที่บ้านบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเข้าใจนะตัวของน้ำเหนือคือเขาเป็นพนักงานเขาเป็นคนทำงานเขาอยากได้งานที่เป๊ะอยากได้งานที่สมบูรณ์ถูกปะงานมันต้องเดินไปได้ถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาความเสียชื่อเสียงต่างๆมันก็ไม่ลงที่บริษัทเขาอยู่ดีเพราะเขารับงานมาแล้วเขาต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นการที่เขาไปคุยกับลมก็ไม่ผิดนะครับก็คือเป็นการไปเคลียร์กันแต่พอไปคุยกับลมเนี่ยด้วยความที่น้องเนาะเป็นคนติดแบบพูดคนเดียวน้องก็จะมีความแบบพูดคนเดียวเยอะอยู่พอสมควรพูดคนเดียวจนเผลอหลุดออกมาแล้วก็เผลอว่าเดี๋ยวจะให้ผมงานพี่ด้วยปากก็จริงๆก็เป็นประโยคแบบว่าเด็กของพวกซีรีส์วายอยู่แล้วครับผมเพราะว่าจริงๆคนปกติอาจจะไม่คุยกันแบบนี้หรอกแต่มันก็จะมีความเป็นแบบ quotation ของตัวของซีรีส์วายนิดนึงพอเป็นโค้ดของซีรีส์วายเนี่ยมันก็เป็นประโยคแบบนี้ขึ้นมาปั๊บสุดท้ายปุ๊บสายลมก็โอเคคุณพูดแล้วนะเดี๋ยวพันจะงัดคนด้วยปากอื่นก็เลยไปจูบกันเลยปุ๊บสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นคือเราว่า EP หน้าเนี่ยตัวของน้ำเหนือจะเริ่มรู้สึกวุบหวาดในใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยเรารู้สึกดีกับเขาเรารู้สึกชอบเขามันผิดไหมกับชอบคนที่มีเจ้าของแล้วเราจะเริ่มเห็นว่าตัวของเขาอาจจะเริ่มปลีกตัวออกจากตัวของสายลมนะครับเพราะว่าสายลมเนี่ยก็แบบเหมือนกับไม่โอเคแล้วก็เมื่อคุยกับตัวเองว่าเราจะแต่งงานนะจะไปโฟกัสกับตัวของน้ำเหนือได้ยังไงแต่ก็เป็นการโกหกตัวเองอยู่ดีในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าการแต่งงานมันเป็นการแต่งงานที่คุณไม่ตั้งใจแต่แรกคุณตั้งใจจะจีบตัวของน้ำเหนือแต่แรกมันก็เลยเหมือนการโกหกตัวเองงั้นจริงๆลึกๆก็ยังชอบน้ำเหนืออยู่แล้วครับทีนี้น้ำเหนือเองไม่รู้ความจริงตรงส่วนนี้ก็เลือกที่จะถอยห่างก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะเราไม่ควรจะไปยุ่งกับคนที่มีมือที่3แต่ด้วยความที่น้ำเหนือคงจะแอบชอบสายลมเหมือนกันรู้สึกดีเหมือนกันมันเขาก็อยากจะเข้าใจเหมือนกันด้วยความที่เห็นว่าตัวลมเองกับยี่หว่าเองดูไม่ใส่ใจงานแต่งงานเลยมันก็ไม่ผิดที่เขาจะถามออกไปว่าตกลงเนี่ยคุณถูกบังคับให้แต่งหรือเปล่าความน่าสนใจคือเมื่อเขาได้รับจูบนี้มาตอนท้าย EP เนี่ยเขาจะคิดยังไงต่อไปนั่น1แหละ2คือเมื่อเขาได้คำตอบจากตัวสายลมว่าครั้งนี้เป็นการแต่งงานที่โดนบังคับแต่งเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับผมอันนี้คือความน่าสนใจของตัวของน้ำเหนือเพราะว่าเขารู้เนี่ยมันเท่ากับว่าเขาจะยินดีเป็นมือที่3หรือเปล่าหรือเขาจะยินดีเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่าให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาไปแทรกแซงบ่าวสาวหรือเขาจะยอมถอยห่างออกมาแม้จะรู้ความจริงแล้วก็ตามต้องรอดูแต่รู้สึกว่าถ้าเขาถอยห่างออกมาเมื่อรู้คำตอบแล้วเราคิดว่าสายลมก็วิ่งตามเขาอยู่ดีทีนี้ความวายป่วงของมันอยู่ที่ในเมื่อการแต่งงานมันยังดำเนินต่อไปมันยกเลิกไม่ได้แล้วในเมื่อทั้ง2คนรักกันยี่หว่าก็มีแฟนเป็นรินอย่างเงี้ยมันจะไปต่อยังไงในเมื่อพ่อแม่บังคับอยู่แบบนี้มันต้องเข้าไปคุยกับพ่อแม่เข้าใจมันทำยังไงแล้ว2คนลมกับยี่หว่าเตรียมแผนการไว้ยังไงที่จะไปคุยกับพ่อแม่คิดไว้แล้วหรือยังตรงเนี้ยมันจะเป็นอุปสรรคที่มากพอที่จะทำให้ตัวของน้ำเหนืออาจจะท้อแล้วรู้สึกว่าโอเคมันไปต่อไม่ได้แล้วบางทีอาจจะต้องจำยอมเพราะบางครั้งครับผมถึงให้คุณรักกันแค่ไหนมันอาจจะเป็นได้แค่ชู้หรือเป็นได้แค่เมียน้อยครับผมเพราะอะไรไหมเพราะบางทีบางครั้งการแต่งงานบางครั้งมันเป็นเรื่องของครอบครัวจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของการคลุมถุงชนเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่พ่อแม่วางไว้ไม่ได้สำหรับบางคู่นะฮะเราก็จะเห็นมาหลายคู่แล้วแหละเพราะว่าบางคนก็ถูกบังคับให้จับแต่งงานในคลุมถุงชนอะไรก็ว่าไปซึ่งเราก็เห็นว่าพอแต่งงานไปแล้วไม่รักกันก็จริงสุดท้ายต่างคนก็ต่างไปมีน้อยไปมีชู้กันนะครับผมแล้วก็ไปหรือกลับไปรักกับคนรักเก่าก่อนที่จะถูกบังคับแต่งงานแบบนี้เราก็เห็นกันเยอะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าตัวของน้ำเหนือจะจำยอมในภาวะแบบนั้นหรอถ้าสมมติว่าตัวของสายลมเขาไม่สามารถที่จะยกเลิกงานแต่งได้อันนี้คือความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ว่าเขาจะไปเคลียร์กับพ่อแม่เขายังไงแล้วมันจะเกิดยังไงขึ้นต่อไปและถ้าน้ำเหนือเขารู้สึกว่าสิ่งนี้เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรือเขาไม่ต้องการเขาจะยิ่งถอยห่างออกมาให้มันไกลกว่าเดิมหรือเปล่าตรงเนี้ยอยากจะรู้ว่า Wedding Plan The Series เนี่ยเขาจะเล่าในประเด็นแบบนี้ยังไงนะครับผมทีนี้ก็มีการเฉลยเรื่องของการที่ว่ามือของสายลมเนี่ยว่าทำไมเขาแบบเย็นขึ้นมายี่หว่าก็เฉลยแล้วว่าเวลาเขาตื่นเต้นกับคนรักเขาจะประมาเขาก็จะเป็นมือเย็นขึ้นมาจากคนปกติเป็นคนมืออุ่นก็จะมือเย็นขึ้นมาเรารู้ในประเด็นนี้มากขึ้นทีนี้พอพูดถึงประเด็นเนี่ย2คนเนี่ยตัวของสายลมเนี่ยครับผมกับน้ำเหนือเนี่ยอีพีนี้ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นแบบเผลอที่จะอยากจะเข้าใจกันมากขึ้นอยากจะรู้จัก
ชีวิตของอีกคนมากขึ้นตัวของน้ำเหนือเองเนี่ยจะรู้ว่าอ๋อจริงๆเขามาจากทางแบบว่าเป็นคนที่อยู่ทางเหนือนะมีครอบครัวนะเป็นลูกคนเดียวนะย้ายมาอยู่กรุงเทพนะอะไรเงี้ยฮะส่วนของลมเองเนี่ยก็มีน้องสาวอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างทำความรู้จักกันแล้วมันก็จะเห็นอีกมุมหรือเห็นอีกแง่นึงของกันและกันโดยเฉพาะตัวของลมเองก็จะเห็นความน่ารักของตัวของน้ำเหนือเวลาเขาพูดถึงเรื่องงานของเขามันจะมีพลังมากๆมันจะดูแบบว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีเสน่ห์จังเลยเวลาคุยถึงเรื่องงานดูถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของเขาตาเขาเป็นประกายเหลือเกินซึ่งน้องปลั๊กก็ถ่ายทอดมาได้ดีมากๆครับผมรู้สึกว่าพอมันเห็นมันรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันเป็นคนน่ารักนะมันเป็นคนที่จริงใจมันเป็นคนที่ซื่อสัตย์มันเป็นคนที่มีเสน่ห์บางอย่างเวลาเขาพูดถึงสิ่งที่เขาชอบมันมีตาเป็นประกายขึ้นมาตรงนั้นเรารู้สึกว่าสายลมก็เผลอรักตัวของน้ำเหนือในมุมของแบบนั้นทีนี้ตัวน้ำเหนือเองเนี่ยทำไมถึงชอบสายลมสเปคใช่อยู่แล้วแหละไหล่กว้างตอนนี้เขาบอกนะครับผมหน้าตาดีนะผมปัดซ้ายปัดขวาอะไรก็ว่าไปทีนี้มันเป็นแค่ผิวเนาะมันเป็นแค่ผิวความรู้สึกแต่จริงๆพอเขาได้คุยเขาได้รู้จักเนี่ยเขาจะได้เห็นอีกมุมนึงของตัวของสายลมมากขึ้นว่าเขาเป็นคนที่ดูชิลๆสบายๆเขามีโลกส่วนตัวของเขาชอบมาเดินริมน้ำรับลมฟังเสียงคลื่นฟังเสียงเรือเวลาที่เขารู้สึกท้อใจหรือทุกข์ใจเขาเป็นคนที่ชื่นชมคนด้วยความจริงใจเราจะสังเกตเห็นว่าตัวลมเนี่ยพยายามจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมากเลยนะครับน้ำเหนือผมเชื่อใจคุณเต็มที่เลยผมไว้ใจคุณเต็มที่เลยผมเห็นคุณแล้วผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำงานนี้แบบจริงใจและเก่งจริงๆมันเหมือนเป็นคำชมที่อวยตัวน้ำเหนือทำให้ตัวน้ำเหนือรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนหนึ่งที่เห็นค่าฉันมันมีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันมีค่าและยิ่งเป็นคนที่เขาชอบพูดกับเขามันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเขาใจฟูก็ไม่แปลกใจว่าเขาจะรักตัวของสายลมนะแล้วชอบความถามไถ่ของสายลมด้วยว่าแบบคุณทำเรื่องนี้เพราะอะไรทำไมคุณถึงอยากจะทำอาชีพแบบนี้แล้วก็พอมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น deep conversation นะครับผมเป็นคำถามที่มันเชิงลึกเพราะว่าการถามคำถามแบบนี้ไปมันทำให้อีกคนได้พูดความรู้สึกในใจออกมาได้พูดว่าทำไมฉันถึงเลือกอาชีพนี้ฉันชอบที่จะเห็นคนมีความสุขนะฉันชอบโมเมนต์ที่คนเขาได้มีความสุขกันได้จดจำช่วงเวลาที่มีความสุขมันทำให้เขาได้เปิดเผยความรู้สึกที่ในใจของเขาซึ่งปกติเขาไม่เล่าให้คนอื่นฟังว่าฉันเลือกอาชีพนี้เพราะอะไรพอเราคุยกันด้วย deep conversation หรือการคุยกันด้วยประโยคที่มันแบบคำถามเชิงลึกแบบเนี้ยมันทำให้ใจของเรามันเปิดออกมาแล้วมันก็เริ่มเหมือนกับเรายอมเปิดส่วนลึกของเราให้อีกคนหนึ่งมากขึ้นจนเราลืมเผลอใจไปให้เขาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมซึ่งแบบนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเริ่มแน่นแฟนขึ้นหรือมันเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวมันทำให้ตัวของน้ำเหนือก็เริ่มตระหนักว่าเฮ้ยเราเริ่มถลำแล้วว่ะเราเริ่มไปไกลแล้วว่ะอีกส่วนหนึ่งคือความน่ารักของซีรีส์เรื่องนี้มันคือการที่ตัวน้ำเหนือเองชอบพูดคนเดียวชอบพูดอยู่กับตัวเองคือเราจะเห็นว่าความน่ารักของซีรีส์ที่เขาถ่ายทอดออกมาเราจะเห็นว่าตัวสายลมเวลาคุยเขาจะคิดในใจเนาะผมรักคุณก็เป็นเสียงในใจแต่น้ำเหนือไม่ใช่น้ำเหนือจะเผลอพูดออกมาเนี่ยอย่างนี้ตอนที่กินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยอย่างไพรซ์เนี่ยพอคุยออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนตั้งใจบอกเพื่อนแต่จริงคิดอยู่ในใจนะแต่เผลอพูดเสียงดังออกมาคุยกับตัวเองเท่านั้นเองมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นน่ะมันดูแบบมันมีทั้งความประหลาดแต่ก็พอไปอยู่ในโหมดของซีรีส์มันมีความเป็นแอนิเมะมันดูความน่ารักขึ้นมาทันทีแต่นึกตามนะครับผมถ้าเจอคนแบบเนี้ยถ้าเขาไม่หน้าตาน่ารักเจอคนแบบนี้นี่คิดว่าบ้านะคิดว่าประหลาดนะแต่พอมันเป็นน้ำเหนือแล้วเขาอยู่ในซีรีส์มันเลยดูน่ารักขึ้นมาก็ถือว่าเขามีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าการที่เขาทำอะไรประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องมันกลายเป็นดูน่ารักนะฮะชอบเผลอพูดชอบเผลอว่าชอบเผลอดูชอบคิดอะไรไปเองจริงๆเรารู้สึกว่าสายลมได้ยินหมดแหละแต่แค่ทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินนะฮะก็น่ารักดีทีนี้สุดท้าย EP นี้แค่ได้จูบกันแล้วเหมือนเรื่องจะดำเนินไปเร็วนะแสดงว่าถ้าเริ่มเดินเร็วแบบเนี้ยน่าจะรักกันเร็วและน่าจะมีดราม่าช่วงหลังหนักพอสมควรเขาจะเป็นเรื่องของครอบครัวนี่แหละที่มันหลีกหนีไม่พ้นนะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมต่อไปวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่สื่อของทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย